أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم วันนี้เป็นสัญญาณวันอวสานสัญญาณที่18นะครับที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณวันอวสานโลกสัญญาณที่18นี้บรรดานักวิชาการได้ให้ข้อสรุปว่าคนในสังคมมุสลิมจำนวนมากจะปฏิบัติตามพฤติกรรมของพวกยะฮูดีและก็พวกนัสรอนีอย่างบ้าคลั่งและก็จะมีความคลั่งไคล้ในพฤติกรรมของพวกยะฮูดีนัสรอนีกันอย่างมากมายนี่เป็นเรื่องที่เราจะได้มาพิสูจน์กันนะครับว่าเหตุการณ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ตรงนี้เมื่อ 1,400 กว่าปีที่แล้วมันเป็นเรื่องที่ยุคนี้เกิดขึ้นจริงแล้วหรือยังตามที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ก่อนอื่นมาดูตัวบทหลักฐานจากหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นสิ่งยืนยันอย่างชัดเจนว่าเรื่องนี้มีคำกล่าวอยู่ในหะดีษเป็นเรื่องที่ท่านนบีได้พูดจริงแล้วก็มีการบันทึกข้อความตรงนี้ไว้ในหะดีษต่างๆไว้ในหนังสือต่างๆที่มีการบันทึกหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหะดีษได้ระบุเอาไว้นะครับว่าอันอบีซะอีด อัล คุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละตัตตะบิอันนะซุนันมันกานะกับละกุมชิบรันบิชิบรินวะซิราอันบิซิราอินฮัตตาลาดะคอลูจุฮรดับบินละตะบิอ์ตุมูฮุมกุลนายารอซูลุลลอฮ์อัลยะฮูดวันนัศารอกอละฟะมันเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิมหะดีษบทนี้มีใจความว่าท่านอบูซะอีด อัล คุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแน่นอนอย่างยิ่งนบีเริ่มต้นนะครับด้วยการกล่าวประโยคที่บอกว่าแน่นอนอย่างยิ่งท่านทั้งหลายหมายถึงคนที่ศรัทธาอยู่ในศาสนาอิสลามหมายถึงมุสลิมทั้งหลายนี่แหละจะปฏิบัติตามแนวทางของประชาชาติที่มาก่อนหน้าพวกท่านอย่างกระชั้นชิดหมายความว่าตามในลักษณะที่เป็นการตามที่น่ารังเกียจเป็นการตามทุกเรื่องเป็นการเห็นดีเห็นงามกับสิ่งต่างๆที่คนเหล่านั้นนำมาแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับวัฒนธรรมที่ดีงามของคนในท้องถิ่นต่างๆก็ตามทีพวกท่านทั้งหลายจะปฏิบัติตามแม้ว่าเรื่องนั้นเนี่ยจะขัดแย้งต่อหลักการของศาสนาก็ตามแต่พวกท่านทั้งหลายหมายถึงในกลุ่มของบรรดาผู้ศรัทธานี่แหละจะปฏิบัติตามคนที่อยู่ในประชาชาติก่อนๆนี้ท่านนบีบอกต่อไปอีกว่าฮัตตาลาดะคอลูยุฮรดับบินตะบิอ์ตุมูฮุมจนกระทั่งพวกเขานี่นะครับเข้าไปอยู่ในรูแย้พวกท่านทั้งหลายก็จะติดตามพวกเขาเข้าไปในรูแย้ด้วยตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีเปรียบเทียบเอาไว้นะครับถึงการปฏิบัติตามนั้นจะเกิดขึ้นในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านนบีพูดในสำนวนเปรียบเทียบนะครับว่าแม้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะเข้าไปในอาศัยอยู่ในรูแย้ท่านทั้งหลายก็จะเข้าไปอยู่ในรูแย้โดยเอาเยี่ยงอย่างของพวกเขาเช่นเดียวกันอันนี้เป็นสำนวนเปรียบเทียบนะครับแต่ตรงนี้หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเหล่านั้นได้นำมาทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเหล่านั้นจะนำเอามาอุปโภคบริโภคทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเหล่านั้นอุตริขึ้นในการที่จะใช้ชีวิตในลักษณะที่เป็นไปดังสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นอุบัติขึ้นมาอุตริขึ้นมาเราก็จะไปเอาเยี่ยงอย่างตรงนั้นนี่แหละมาปฏิบัติตามเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นะครับได้ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์พวกเหล่านั้นเนี่ยคือพวกยะฮูดีแล้วก็พวกนัสรอนีใช่ไหมท่านรอซูลก็กล่าวว่าแล้วจะมีใครแล้วถ้าหากว่าไม่ใช่พวกเขาหมายถึงจะมีใครอีกล่ะที่นอกเหนือไปจากพวกยะฮูดีแล้วก็พวกนัสรอนีเอาเป็นว่าข้อสรุปที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้ก็คือว่าวิถีชีวิตของบรรดามุสลิมบรรดาผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยุคท้ายๆนี้นะครับจะมีวิถีชีวิตที่เอาเยี่ยงอย่างของคนที่เป็นชาวยิวแล้วก็ชาวคริสเตียน
หมายถึงพวกยะฮูดีพวกนัสรอนีคนเหล่านั้นทำอะไรมุสลิมก็จะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยโดยที่ไม่แคร์นะครับว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ขัดแย้งต่อหลักการของศาสนาหรือไม่ขอให้ได้เอาเยี่ยงอย่างคนพวกนี้ก็แล้วกันเพื่อความทันสมัยเพื่อการถูกปองจากคนในสังคมว่าเป็นคนที่ไม่ล้าหลังเพียงพอแล้วเขาต้องการแค่นั้นนะครับสำหรับบุคคลที่มีจิตสำนึกที่ห่างไกลจากศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในพระคัมภีร์อัลกุรอานจึงได้มีการระบุเอาไว้ว่าวะนัซซัลนาอะลัยกัลกิตาบะติบยานัลลิคุลลิชัยและเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาเป็นการอธิบายถึงสิ่งทั้งมวลในอีกองค์การหนึ่งได้ระบุว่ามาฟรักนาฟิลกิตาบิมินชัยเรามิได้ละทิ้งสิ่งใดๆไว้ในพระคัมภีร์เลยนอกจากจะได้นำมาระบุและวางไว้เป็นทฤษฎีเป็นหลักในการดำเนินชีวิตแก่มนุษยชาติبسم الله